รถออนนิวนี่รอดีจริงนะฮะวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาชมรถหล่อๆกันนะฮะแค่รถบ้านๆนะฮะแค่รถบ้านๆนะฮะดูล้อซะก่อนแค่รถบ้านๆรถสมัยนี้ก็ต้องแต่งกันแบบงดงามนิดนึงนะฮะใครมีหัวใจที่รักรถบรรทุกก็แต่งกันไปความงดงามของแต่ละคันก็แตกต่างกันไปนะฮะโอ้นี่สำหรับออนนิว 3,000บูพลาวเวอร์งดงามจริงๆแค่เปลี่ยนฝากระโปรงนิดหน่อยก็หล่อแล้วฮะมีบูธเต็มเลยอ่ะดูดิบูธเพียบเลยอยู่ด้านในนั่นแหละโอเคผมจะให้ดูคันนี้จะเป็นรถคอกนะฮะ Golf Series เป็นรุ่นพี่ใหญ่พี่ใหญ่เราแล้วนะฮะสมัยนี้จะหาดูไม่ค่อยจะมีแล้วนะบนท้องถนนหล่อๆเช่นเดียวกันผมจะพามาดูรถหล่อนี่กับ Golf Series นี่ฮะ Revo เป็นไงดูรถสมัยนี้เจ้าของการันตีเลยว่าหล่อแน่นอนนะครับโดยเฉพาะยางนะฮะยางนี่ใช้ดีมากนะครับเห็นไหมครับยางนี่งดงามด้วยแล้วก็ดูล้อนะฮะ Revo ครับเป็นรถคอกนะฮะเป็นรถคอกอีกคันหนึ่งที่มีความหล่อมากนะฮะคอกก็ต้องแลบเลดนิดนึงนะฮะดูความหล่อของ Revo เป็นยังไงล่ะความหล่อของ Revo ไม่ธรรมดานะฮะอ่ะหลังจากดู Revo รถคอกแล้วก็มาดู Revo ตู้ทึบบ้างนี่สไตล์ Revo ตู้ทึบเป็นไงล่ะดูล้อหน้าแจ๋วจริงๆแจ๋วจริงๆเป็นล้อเวลหรือเปล่าเอ่ยน่าจะใช่เนาะโหลดหน้าเตี้ยๆนะฮะโอ้โหไอ้ความงามของ Revo นี่ก็ไม่ธรรมดาเลยนะฮะคันนี้เป็น Revo ตู้ทึบตู้สูงสูงคันนี้ก็ Revo คอกสูงสูงนะฮะเดี๋ยวพามาดูนี่ตัวใหม่เลยเชฟนะฮะเชฟรีเหรอเชฟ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 ดูความงดงามของเชฟไม่ธรรมดานะดูเชฟซะก่อนดูคันนี้นะฮะเติมน้ำมันดีเซลนะครับเข้าไปในปั๊มเด็กเติม E20 ให้เลยครับงานเข้าเลยฮะทีเดียวให้เด็กขายน้ำมันให้ไม่ทันเลยนะฮะเชฟเดี๋ยวนี้ก็หล่อเราเอาการมากดูโหลดหน้าเตี้ยๆหน่อยหน้าเชฟตัวใหม่นี่ทำออกมาสวยงามมากเลยเห็นไหมครับว้าวแต่ดูคันนี้สิครับดูซะก่อนดูรถบ้านๆนะฮะเป็นคอกเตี้ยนะครับคันนี้คอกเตี้ยใส่ล้องดงามมากๆล้อเบลอเลยข้างหลังก็ล้อล้นๆดูความล้นของล้อเขามันต้องอมๆล้นๆนิดๆ นะครับสมัยนี้นะฮะเห็นไหมครับสุดยอดจริงๆดูความร้นของเขานะฮะมันต้องร้นแบบนี้เลยนะครับล้อหลังนี่สวยมากยางใหญ่โอ้โหเดี๋ยวนี้นะของมือสองนะฮะเป็นแม็กมือสองเนี่ยไม่แพงนะครับหาซื้อใส่กันได้สบายๆราคาย่อมเยารถผมก็เอาไว้ทำมาหากินคือใส่พาวรอยแล้วก็เปลี่ยนคอกนะฮะเปลี่ยนล้อหน้านิดนึงนะครับรถผมก็บ้านๆ นะฮะไม่มีอะไรมากมายรถก็ต่างคนก็ต่างหลากหลายสไตล์กันเนาะเดี๋ยวผมพามาดูคันนี้คันนี้ก็หล่อนะฮะคันนี้ก็หล่อหล่อหล่อที่แต่รถหล่อทั้งนั้นเลยดูดิคันนี้ไม่ธรรมดาเหมือนกันดูเป็นไงโอ้โหล้อก็กินขาดแล้วอะขาดิบเลยมั้งเนี่ยดูรถดิล้อมันต้องทางๆแบบนี้เลยสุดยอดอลังการแจ๋วมากรถเก่าๆนี่น่าขับมากเลยนะฮะสุดยอดโอเคถ้าใครชอบรถนะฮะติดตามใน Facebook ของผมได้ชมรมที่นี่มีเพื่อนเยอะป้ายเบลเลอร์เลยโอเครักนะจุ๊บๆที่นี่มีเพื่อนเยอะครับนี่รหัสดาว114ไม่ธรรมดาหล่อสุดๆเช่นเดียวกันดูล้อ
สุดยอดน่าขับนะฮะแต่งแบบนี้แล้วก็น่าขับดีส่วนเมเวคันนี้ไม่ต้องแต่งเลยครับเดิมๆก็น่าขับแล้วครับ